สวัสดีครับผมเฉลิมเกียรติมีสังเกตจะมาแนะนำวิธีการขึ้นและลงด้วย Shade Ascender อันดับแรกนะครับเมื่อเราเข้ามาที่เชือกให้เรานำแบ็กอัพมาใส่ก่อนเป็นอันดับแรกโอเคอันดับแรกนะครับใส่ตัวครอบบินนะครับหรือ Forlator หรืออุปกรณ์กันตกอันดับต่อไปนะครับนำเชือกเส้นหลักมาใส่ที่ Shade Ascender ต่อไปฟุตลูปใส่เข้าไปนั่งลงเอาเท้าใส่เข้าไปในฟุตลูปนะครับโอเคนะครับสเต็ปต่อไปนะครับวิธีการปีนก็คือให้เรานะครับให้เราดันอุปกรณ์กันตกนะครับหรือ Forlator ขึ้นไปอันดับที่2ดัน Hand Ascender ขึ้นไป2อันดับที่3นะครับยืนขึ้น3แล้วก็นั่งลง4นะครับสำหรับวิธีการลงนะครับให้เราทำย้อนกลับนะครับก็คือให้เราปรับตัว Forlator ลงมาเล็กน้อยนะครับและให้เราใช้มือซ้ายจับไปที่เส้นเชือกแล้วยืนขึ้นให้ตัวตรงจากนั้นใช้นิ้วขวากดไปที่ตัว Shade Ascender แล้วค่อยๆนั่งลงนะครับลักษณะนี้พอเรานั่งลงมาแล้วให้เราปรับตัว Hand Ascender ตามลงมาและปรับตัว Forlator ตามลงมาและทำลักษณะเดิมถึงพื้นก็ให้เราปลดอุปกรณ์ออกนะครับโดยปลดที่ Hand Ascender ก่อนปลด Shade Ascender และปลด Backup เป็นตัวสุดท้าย